คือเราเนี่ยกลัวที่สุดคือมโนแต่อย่างเราไปเรียนวิชาเนี่ยเราก็เรียนมาเยอะนะเรียนกับพระมั่งเรียนกับฆราวาสเนี่ยหลักการเรียนพวกเนี้ยถ้ามึงไม่มโนเนี่ยแม่งไม่เกิดมึงต้องมโนเหนือมโนอย่างสมาธิเนี่ยสมาธิที่เรานั่งแบบเป็นปีๆแล้วได้แค่เนี้ยถ้าในใจเรานะแม่งไม่มีความลังเลสงสัยนะเราไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยคือเราบางทีเรานั่งสมาธิอ่ะมันจะมีขั้นของสมาธิใช่ไหม1 2 3 4 5พอเรานั่งไป1 2สมมตินะ1 2 3ปุ๊บพอถึง3ปุ๊บเราแม่งสงสัยแล้วไอ้เหี้ยกูแม่งมโนว่ะแม่งกลับไป1ใหม่นะเริ่มใหม่มันไม่สามารถแบบคือจะบอกอธิบายเข้าใจยังไงอะสมาธิเนี่ยมันเหมือนสมัยเรียนเพราะช่างเราพักอยู่ที่ไหนอ่อนนุชใช่ไหมเรานึกภาพสะพานพุทธได้ปะเรารู้ได้ไหมว่าเรารู้ใช่ไหมว่าถ้าเรามาเพราะช่างเราต้องนั่งรถมาแล้วมันต้องเจอสะพานพุทธก่อนเราก็นั่งมาเพราะช่างแล้วเราก็เห็นสะพานพุทธตลอดเนี่ยวันดีคืนดีเรานั่งรถมาแล้วเราประมาณแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งมาตรงสะพานพุทธก็ได้นี่หว่าเราแม่งนั่งมาทางสนามหลวงก็ได้แต่เราก็นั่งอ้อมไปสนามหลวงโดยที่เราไม่รู้ว่าไอ้สะพานพุทธเนี่ยแม่งคือทางสายตรงคือมึงนั่งอ้อมมาสมาธิเหมือนอย่างนั้นนะคือถ้าเราไปลังเลสงสัยมากเนี่ยมันช้าแต่ถ้าเราไม่ลังเลสงสัยเลยเนี่ยแม่งก็ติดมโนเราเคยนะฝึกกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยมโนเสียลูกเสียเมียธุรกิจเจ๊งนั่งสมาธิด้วยกันเนี่ยนั่งฝึกด้วยกันเนี่ยแต่ไม่ได้นั่งแป๊บเดียวแล้วมโนเจ๊งเลยนะไม่ใช่นะมันก็เป็นปีๆนะแล้วมโนไปเองเหรอโอ้โหคุยกับพระศรีอริยเมตไตรรู้เรื่องอันนั้นก็หนักเกินกูนั่งก่อนแม่งมา2 ปีพุทโธยังมึนงงยังไม่ถึง5 ทีเลยไอ้นี่โอ้โหแบบคุยกับพระศรีอริยเมตไตรถอดจิตไปดาวอังคารนู่นนี่อะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะพอมันเยอะเข้าอ่ะมันเริ่มเอาไปพันกับการใช้ชีวิตปกติมันแยกไม่ออกแล้วไงว่าอันเนี้ยแม่งคือมโนนะอันเนี้ยแม่งคือชีวิตจริงพอมันเอาไปพันเข้าเนี่ยไอตัวมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ไอคนรอบข้างมึงเดือดร้อนดิอุ้ยอ้าวไม่ทำงานนะอ๋อพี่เขาบอกวันนี้เขาจะใช้หนุมานทำงานครับอ้าวนี่ก็สบายนี่ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ถามลูกน้องเขานะอย่างเงี้ยเหมือนเรานั่งสมาธิแล้วเราระลึกชาติอย่างเงี้ยเราอาจจะฝันเองก็ได้แล้วเราก็ไปเจอคนเนี้ยซึ่งมันก็พัวพันอยู่ในชีวิตเราปัจจุบันเนี้ยสมมุติว่าถ้าเราไปเขาเรียกเราไปติดภพติดชาติหมายถึงว่าเราไปคิดว่าอดีตชาติคนนี้แม่งเป็นเมียเราแม่งและชาติเนี้ยมันก็สวยด้วยแต่มันไม่ใช่เมียเราแล้วเราก็มีเมียอยู่แล้วแล้วมันก็มีผัวอยู่แล้วแล้วมันก็เชื่อเราด้วยว่าเราเป็นอาจารย์แล้วเราก็ไปบอกเรื่องอดีตชาติว่าเนี่ยเคยเป็นผัวเมียกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายอีนี่มาเป็นเมียเราบันไลไหมบันไลนั่นเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยซะเยอะนะอันนี้คือยกตัวอย่างนะซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยมันเกิดมาเยอะมากอาจารย์เราที่บวชที่บอกเก่งๆไล่ปอบก็เป็นทุกวันนี้วัดปิดมโนคือเขาไปยึดอดีตชาติเข้าใจอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าบางทีมันอย่างเขาบอกว่าคือถ้านั่งสมาธิต้องมีเหมือนแบบมีอาจารย์มีครูบาอาจารย์คอยสอนคอยอะไรประมาณเนี้ยไม่งั้นมโนเยอะไงอย่างแฟนเรานี่ก็มโนว่าคือมันเป็นคนเห็นผีแต่มันเห็นไม่มีสาระไงคือผีเนี่ยมันเหมือนดวงจิตวิญญาณเนี่ยมันเหมือนว่าเขาใช้ชีวิตของเขาอะแต่เราเสือกไปเห็นไงคือถ้าไม่กลัวก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้ากลัวก็โอ้โหไม่เป็นอันทำมาหากินเลยไงแต่ถามว่าไอสาระของการเห็นเนี่ยมันคืออะไรอะเห็นแล้วเขาให้หวยหรือเปล่าคือสาระของการเห็นเนี่ยบางทีมันเห็นมันไม่มีสาระมันก็คือเห็นน่ะก็คือเหมือนแต่ถามอย่างเหมือนอย่างเราเห็นเด็กที่มันใส่ชุดเขียวอย่างเงี้ยถามว่าสาระมันคืออะไรสาระก็คือว่าเมื่อคืนมันมาบอกกับกูอันนี้คือสาระของมันแต่ถ้าวันดีคืนดีเราเห็นแบบผู้หญิงใส่ชุดเขียวมีใบตองเดินเข้ากอกล้วยอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็แค่เห็นไงไม่ได้แบบไม่ได้อะไรแต่ข้ารู้ให้ตรงนี้มันมีผีแน่เลยเฮ้ยเราอยากได้โชคดีเราไปขอหวยดิเผื่อมันให้อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจมันหลายอย่างอ่ะแล้วผู้วิเศษก็ส่วนมากก็จะชอบเห็นพวกเนี้ยแต่มันก็จะเอาความเป็นตัวเองของมันไปมโน
สำนักแรกที่เราเล่าให้ฟังจำได้ไหม คือมันแม่นมากนะคือมันแม่นแบบเป๊ะๆมากแล้ววันดีคืนดีมันกลายเป็นต้มตุ๋นไปได้ยังไง ไม่เอานะผมตัดลงติ๊กตอกไปแล้วก็ไปรับบริจาคอะไม่เอานะ ไม่หรอกคนเรามันพอเป็นผู้วิเศษแล้วอ่ะมันก็เหมือนดาราเหมือนแม่เหล็กอ่ะมันก็ดึงดูดได้ทุกอย่างไง ใช่ป่ะเหมือนมีคาถาเรียกเงินเรียกทองอ่ะจริงๆคาถาก็นั่งสวดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ถ้ามึงไปพูดว่าอยากได้เงินอยากได้ทองกับคนนู้นคนนี้เดี๋ยวก็มีคนอื่นให้เหมือนอย่างวันดีคืนดีเรามีคนมาให้เราลงนะอย่างเงี้ยเหมือนลงนะหน้าผากอ่ะเขาจะรู้ไหมว่าเราท่องคาถายังไม่คล่องคันว่าเราท่องคล่องแล้วอ่ะเฮ้ยอาจารย์แม่งท่องเก่งปะวะอะไรวะเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยอาจารย์บางคนโอ้โหแม่งท่องอย่างกับเปิดหนังสือแต่จิตแม่งไม่ได้อะจิตแม่งไม่ได้หมายถึงว่าทะเลาะกับเมียจะฆ่าตัวตายร้องห่มร้องไห้จะตายเพราะโอ้โหอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วเราถามว่าแล้วเราจะเอาภูมิต้านทานอะไรไปป้องกันพวกเนี้ยใช่ป่ะแต่หลักๆเลยคือไม่ใช่อะไรหรอกคือถามว่าคนจะดีไม่ดีจะเก่งไม่เก่งจะได้ไม่ได้อะหลักๆเลยคือวิทยาศาสตร์คือตัวเองไปทำก่อนแต่อย่างที่บอกว่าบางทีเขาไม่มีกำลังใจขาดกำลังใจใช่ไหมเหมือนว่าวันนี้จะไปหาแฟนจะไปง้อแฟนไม่กล้าง้อแฟนเลยมานี่มากูเป่าหัวให้เป่าไปเลยดียังไงแฟนมึงก็คืนดีมึงเชื่อกูดิมึงคุย3 คำเดี๋ยวก็คืนดีหุ้ยแม่งกูไปให้อาจารย์เป่าหัวมาแล้วก็มีกำลังใจกล้าไปคุยกับแฟนมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะคือเราทำตรงนี้เราก็ทำเหมือนช่วยเหลือผู้คนแล้วก็เข้าใจผู้คนตอนสมัยเราเดือดร้อนเนี่ยเราเข้าใจสภาพคนเดือดร้อนว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็เลยไม่ได้ใช้วิชาตรงเนี้ยมาหากินหมายถึงว่ามาสร้างความร่ำรวยให้เราด้วยวิชาพวกนี้นะถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้เพราะว่าเราก็คิดว่าคารมเราแม่งหลอกเงินคนไม่ยากหรอกใช่ป่ะด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยคารมด้วยออปชั่นนี่ออปชั่นออปชั่นเต็มอออปชั่นเต็มขนาดนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายคันว่าจะหลอกตังคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ถามว่าที่ไม่ทำเนี่ยเพราะจะหาวิธีอยู่ ล้อเล่นไม่มีเราก็มีอาชีพปกติเราทำมาหากินเราปกติมันจะมีพวกที่มาขอคาถาขอของขลังก็มีนะจริงเหรอคือเขาเชื่อไอเรามันไม่มีอะไรหรอกเราก็ไปคือวิชาเนี่ยแล้วมันก็มีแต่ถามว่ามันขลังไหมมันก็ไม่ขลังหรอกคือไอเรารู้ขลังไม่ขลังเราจับเรารู้ไงเราทำออกมาเราก็รู้ว่าของเรามันไม่ขลังเนี่ยแต่คนเนี่ยไม่ใช่คือเรารู้ว่าเหมือนเรียนศิลปะแล้วเรารู้ว่าเราวาดรูปไม่สวยแต่คนมาโอ้โหวาดสวยจังเลยเนี่ยอยากได้นู่นนี่เราก็บอกเชื่อมันไม่สวยหรือในใจแล้วก็พูดในใจนะมันเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะคือบางไอความขลังไม่ขลังวิเศษไม่วิเศษเนี่ยบางทีเนี่ยคือคนเขาเป็นคนมอบให้เราไงคือคนที่เขาเดือดร้อนมาแล้วเขาแบบตอนนั้นเคยไปถือศีลอยู่วัดที่กาญจนบุรีแฟนไปถือศีลแล้วเราก็ไปใช่ไหมก็จะมีแม่ชีอยู่คนนึงอายุ80กว่าแล้วแกก็แม่ชีชาวบ้านเนี่ยแหละโกนหัวมาเราก็นั่งคุยอยู่กับพระเนี่ยแหละเราก็ไปทรงแบดเนี่ยแหละหนวดเขาดุลังก็นั่งคุยนุ่งขาวห่มขาวก็คุยแล้วแม่ชีเนี่ยแกก็เดินแหวกพระมาเลยปูเป่าหลังให้ฉันหน่อยคือเป่าหลังให้หน่อยแกบอกว่าสาวๆแกเป็นงูสวัสด์เป็นงูสวัสด์ที่หลังแล้วมันปวดมาทั้งชีวิตตั้งแต่สาวยันแก่เนี่ยคือมันปวดมันยอกอยู่ที่หลังเนี่ยไอเราก็แบบโอ้ยผมจะไปเป่าอะไรผมไม่ได้มีวิชาความรู้นู่นให้พระเป่าให้พระบอกโอ้ยไม่ใช่กิจของสงฆ์โยมอะไรเป่า ไอเราก็แบบกูจะเป่ายังไงวะกูก็ไม่ได้มีคาถาอาคมอะไรเงี้ยคือไอคาถานี่มันมีแต่แบบจะไปเป่าทีเดียวหาได้เขาเป็นมาทั้งชีวิตใช่ป่ะล่ะเราก็มาเดี๋ยวเป่าให้ตรงไหนแม่ชีก็ถกตรงหลังเสื้อมาให้เราก็กำหนดจิตธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็เป่าเพียงแล้วก็เหมือนอธิษฐานจิตคือเขาหายอ่ะแล้วแกขอบคุณปู่มากนู่นนี่แล้วแกก็ไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็ไปแล้วก็นั่งคุยกับพระเหมือนเดิมแล้วเราก็กลับบ้านใช่ไหม
กลับจากกาญจนบุรีแต่แฟนเราก็ถือศีลอยู่นะแล้วระหว่างที่เรากลับเนี่ยสักประมาณสักหลังเพลเนี่ยมันเที่ยงบ่ายๆเนี่ยเพื่อนที่เขาอยู่ที่วัดเนี่ยเพื่อนที่เขาอยู่กับแฟนเราเขาไปถือศีลที่วัดใช่ป่ะเขาก็โทรมาบอกไอ้แอปมึงไปทำอะไรวะเนี่ยเขาปั่นป่วนกันทั้งวัดเลย ทำไมวะ เขาบอกทำไมเนี่ยแม่ชีร้องไห้เดินตามหามึงป่วนกันทั้งวัดเลยคือแม่ชีแก่เนี่ยแก่สุดแล้วไงเขาบอกคนไหนบอกคนที่มึงไปเป่าหลังให้เนี่ยแกเดินร้องห่มร้องไห้ตามหามึงจะมาขอบคุณมึงบอกว่าแกหายปวดหลังแกเป็นมาทั้งชีวิตกูบอกหูยกูเก่งขนาดนั้นนะบอกเนี่ยก็ป่วนกันทั้งวัดเนี่ยแกเดินร้องห่มร้องไห้เดินหามึงเนี่ยคือเขาคิดไปเองอ่ะบางทีเราก็แบบคือแกมโนไปเองว่าแกปวดปะวะหรือเปล่าหรือว่าเราเก่งแล้วเป่าหายก็ไม่รู้นะไม่แล้วพวกเขาเรียกพวกวิชาความรู้พวกอักขระเลขยันต์เนี่ยเขาก็ร่ำเรียนมันก็จะมีสูตรโบราณสูตรให้เขียนให้อ่านให้อะไรให้ท่องอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีเพราะว่าพวกวิชาพวกเนี้ยคือมันเป็นเกี่ยวกับการเรียนเรื่องจิตเนี่ยถามว่าเรื่องจิตเรื่องพลังจิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธเนี่ยอย่างที่บอกของอิสลามอย่างเนี้ยของไอ้บังก็คือรุ่นน้องใช่ปะล่ะแต่มันก็เป็นบังที่แบบขี้เหล้าเมายาแล้วถามว่าแล้ววันดีคืนดีไปเที่ยวคาราโอเกะโดนเขาผสมยาต่างยาเสน่ห์ผสมให้แล้วก็ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่คนโดนของไม่ใช่แบบมีอะไรออกมาจากท้องไม่ใช่นะมันจะแบบว่ามันเนื้อเล่าให้ฟังว่า6 โมงเย็นเนี่ยมันจะอยากออกจากบ้านไปเที่ยวร้านคาราโอเกะมันก็ไม่แปลกแค่ไม่คนแบบติดเที่ยวมันก็ไม่แปลกหรอกไปเที่ยวแต่ขนาดมันป่วยคือป่วยแบบไม่ไหวแล้วต้องให้ลูกน้องเนี่ยพาไปร้านคาราโอเกะไปก็ไม่ได้ไปกินเหล้าไปแล้วไปนอนแต่ต้องไปเห็นหน้าเขาแต่ต้องไปให้ได้ต้องไปนอนหนักเข้าอันนี้คุยกับแฟนมันนะเมื่อก่อนจ้างลูกน้องคนละ300คือลูกน้องแบบเที่ยวจนแบบไม่ไปแล้วคือไม่อยากไปแล้วจ้างลูกน้องคนละ300ไปนั่งเป็นเพื่อนตัวเองไปนอนเนี่ยแล้วเป็นปีๆหมดเป็นล้านนะไม่ได้น้อยนะนั่นแหละแม้แล้วสุดท้ายตัวเองคนที่บ้านก็เลยคิดว่าแบบมันแปลกไหมเพราะอาการมันแบบมันเป็นอาการมันมีอาการแปลกๆเขาก็เลยพาไปตอนแรกบอกพาไปหาหมอไทยก่อนหมอพุทธแล้วไม่หายสุดท้ายไปให้หมอไปให้อาจารย์ที่เป็นมุสลิมรักษาให้หายแล้วสตอรี่อาจารย์เขานี่ไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์ที่รักษาเขาเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละอายุไม่เยอะแต่ทุกวันนี้เยอะแล้วเขาบอกเขาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เขาเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็ไปต้มใบกระท่อมเมื่อก่อนใบกระท่อมตำรวจจับใช่ป่ะไปต้มใบกระท่อมก็ไปต้มกันในป่ายางกัน5-6-7 คนอย่างเงี้ยต้มใบกระท่อมกินกันแล้วตำรวจมาแล้วก็ต่างคนต่างวิ่งมันอยู่ในป่าก็ต่างคนต่างวิ่งคนละออกนู่นออกนี่และอาจารย์คนเนี้ยเขาก็ด้วยความเมาด้วยเขาก็วิ่งไปซ่อนในกูโบคือสุสานเขาก็ไปซ่อนในนั้นเขาอยู่ในกูโบ3 วันเขาบอกว่ามีผีในกูโบเนี่ยมาสอนวิชาเขาสอนวิชาแล้วหลังจากที่เขาออกจากกูโบนั่นเขาก็เป็นอาจารย์แล้วเลิกทุกอย่างเลยเป็นอาจารย์จนถึงทุกวันเนี้ยแล้วไม่ใช่เป็นอาจารย์กระจอกอย่างเรานะอาจารย์แบบวันหนึ่งคนเข้าหา50 คน100 คนนะต้องจดบัตรคิวนะไม่ได้อาจารย์แบบติ๊งต้องแบบเรานะอันนี้คือสตอรี่ของอาจารย์เขายังถามว่าคนแม่งจะเป็นไม่ต้องเหมือนเรานี่นั่งเรียนถ้าเป็นถ้าตายแม่งอันนู้นแบบว่าบทจะเป็นเลยผีบอกอันนี้ช่างผีบอกเหรอไม่รู้มาที่การันตีได้เพราะว่าไอ้บังมันไปหายที่เขาไงพอหลังจากมันหายเนี่ยมันบอกว่าเวลาใครเนี่ยกินเหล้าเข้ามาในบ้านมันเนี่ยคือไอ้คนนี้เดินมาเนี่ยมันเห็นจะเข้าบ้านมันเนี่ยมันอ้วกเลยคือมันอ้วกแบบหมอปลาแบบอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าคนกินเหล้านะสมมติอย่างมันมาบ้านเราเนี่ยมันเข้าบ้านมันก้าวขาเข้ามาบ้านปุ๊บมันอ้วกนำมาก่อนแล้วมันก็ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าคือจิตบังเปิด
แต่บางยังไม่จูนให้มันเข้าที่อะยังไม่จูนให้กระแสมันเข้าที่อะ อ๋อมันยังงงๆอยู่ คือถ้ายังไม่จูนเนี่ยคือพลังงานมันจะทำให้ธาตุอะมันรวน เออ คือบางคนอ้วกบางคนหน้ามืดท้องเสียอะไรประมาณเนี้ยถามว่าเป็นไหมเป็นนะทุกวันนี้เราก็เป็นนะแต่เราไม่ได้อ้วกไม่ได้อะไรนะเราแค่แบบเต็มที่อะน้ำหูน้ำตาไหล เราเคยเจอหนักๆอะแม่งกดอะปวดหัวแบบ คือปวดหัวขึ้นมาปวดหัวตึ๊บขึ้นมาทีจนแบบแม่งไม่ไหวแล้วต้องเดินออกอะ อืม ถามว่าเราเป็นอย่างนั้นที่ไหนรู้ป่ะ อืม บ้านทำของ อ